โอเคครับผมก็มาอยู่กันต่อในช่วงเรื่องเล่าของ SCP กันนะครับผมกับผมกากาเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปรู้จัก SCP ในสาขาอิตาลีกันบ้างดีกว่านะครับผมโดยมันเนี่ยจะมีชื่อว่า Boogeyman หรือ SCP-015 IT นั่นเองนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่า SCP-015 IT หรือ Boogeyman เนี่ยเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันปกติเนี่ยเวลาคนที่เขาทำงานช่วงเช้าเนี่ยก็จะเลิกงานกันดึกนะถ้าจะหาเวลาวิ่งหรือออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องเป็นช่วงเวลากลางคืนใช่ไหมบางคนก็ไปยิมบางคนก็ไปวิ่งที่สวนสาธารณะหรือแบบชอบที่ธรรมชาตินะครับเหมือนกับชายหนุ่มคนนี้นะที่ผมเนี่ยจะให้นามสมมุติกับเขาว่าหมอนทองจะได้จำกันง่ายๆนะครับหมอนทองเนี่ยชอบไปวิ่งนะครับออกกำลังกายที่สวนสาธารณะเป็นประจำในเวลากลางคืนซึ่งมันเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่แบบไม่มีคนมาวิ่งแล้วนะเรียกได้ว่าวิ่งกันคนเดียวเหงากันไปเลยในขณะที่หมอนทองเนี่ยเขาวิ่งอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาได้เจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเขากำลังเดินพักเพราะเหนื่อยจากการวิ่งแล้วขณะที่เขาเดินไปถึงหัวโค้งอยู่ๆเขาได้เห็นกับสิ่งมีชีวิตปริศนาอยู่กลางเลนที่เขาวิ่งโดยที่เขาได้อธิบายว่าตัวของมันนั้นทั้งสูงแขนยาวขายาวตัวสีดำมืดสนิทเหมือนกับเงามันไม่ขยับตัวไปไหนหมอนทองเขาคิดว่าเจอผีหรือเปล่าวะเนี่ยเอาไงดีล่ะทีนี้ตอนนี้ใจของเขาก็เต้นแรงจากความกลัวทันใดนั้นสิ่งมีชีวิตนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามามันมีลิ้นที่ยาวมากลักษณะของลิ้นมันเหมือนกับงูตาของมันส่องแสงสว่างเหมือนกับไฟแฟลชหมอนทองคิดในใจว่าเอาละไงเจอผีละงานเนี้ยเขาเลยค่อยๆเดินถอยหลังโดยที่ไม่ละสายตาไปจากมันและด้วยความที่เขาไม่ได้มองทางมัวแต่มองตัวนั้นอยู่ทำให้เขาลื่นโคลนที่อยู่ข้างสนามจนล้มลงไปแรงขาตอนนี้เขาก็ไม่มีแล้วด้วยทำได้แต่คลานถอยหลังในสภาพที่เลอะโคลนสิ่งมีชีวิตปริศนานั้นเนี่ยก็เลยเริ่มค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆทันใดนั้นด้วยความที่หมอนทองกลัวอย่างสุดขีดทำให้อะดรีนาลีนของเขาพุ่งขึ้นสูงและเขารีบวิ่งหนีโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเอาแรงมาจากไหนขาของเขาวิ่งอย่างไวมากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยปอดของเขาก็เจ็บมากเช่นกันเขาเนี่ยวิ่งหนีจนทิ้งระยะห่างจากสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้และเมื่อถึงบ้านเขารีบล็อกประตูทันทีสภาพของเขาเนี่ยเหงื่อท่วมตัวเลยหายใจหอบอย่างหนักแฟนของหมอนทองถึงก็ต้องหันหน้ามาแล้วถามกันว่าเป็นอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไปทำอะไรมาทำไมมาอยู่ในสภาพแบบนี้หมอนทองเขาก็เลยได้บอกกับแฟนของเขาว่าเขาเนี่ยได้เจอกับตัวอะไรมาก็ไม่รู้และเขาก็ได้อธิบายรูปร่างของตัวนั้นให้แฟนเขาฟังแต่เมื่อแฟนของเขาได้ฟังเรื่องของหมอนทองจนจบเขาขำออกมาครับผมและบอกว่าเธอมองดีๆหรือยังเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นหมาก็ได้มืดขนาดนั้นเราเนี่ยหลอนไปเองหรือเปล่าทำให้หมอนทองเนี่ยหน้าหงอยไปเลยนะครับเช้าวันต่อมาเนี่ยหมอนทองก็คิดในใจว่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่เขาเจอเนี่ยเขาคิดมากไปเองจริงๆวะแต่ในใจลึกๆเขาเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเห็นจริงๆนะจำแววตาของมันได้ดีเลยแต่ก็นะบางทีสิ่งที่แฟนเขาพูดเนี่ยก็อาจจะเป็นจริงก็ได้อาจจะเป็นแค่หมาแหละและตอนนั้นเนี่ยก็คงจะแบบเหนื่อยมากเลยคิดไปเองกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยหมอนทองคิดมากเหมือนกับว่าทะเลาะกับตัวเองนะอีกใจนึงเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเห็นจริงๆนะภาพยังฝังตาอยู่เลยอีกใจนึงก็บอกว่าไม่หรอกมั้งคงคิดไปเองแหละเลยทำให้ช่วงนั้นเนี่ยหมอนทองคิดว่าพักจากการวิ่งในสวนสาธารณะก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปวิ่งในยิมแทนแล้วกันช่วงนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือหมอนทองเหนื่อยง่ายขึ้นวิ่งได้น้อยลงโดยที่เขาเนี่ยยังไม่รู้ตัวนะครับผ่านไป2 สัปดาห์เนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยอ่อนแอลงแบบกระทันหันนะครับจากที่มีรูปร่างดีเนี่ยเพียงแค่2 สัปดาห์เท่านั้นร่างกายของเขาผอมมากจนหน้าตอบเรียกได้ว่าเข้าห้องสอบแค่เอาหน้าเธอไปก็ได้คำตอบแล้วซึ่งไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันคือความเครียดความกังวลความคิดมากหรือเปล่าเลยทำให้เขาเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเพราะช่วงเวลา2 สัปดาห์นี้เนี่ยเขาลองเอาเรื่องที่เขาเจอเนี่ยไปเล่าให้กับเพื่อนสนิทแล้วก็เพื่อนที่ทำงานฟังนะครับแต่ก็ไม่มีใครเชื่อแล้วก็ทุกคนก็พูดเหมือนกันว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริงหรอกแถมยังโดนหัวล้อย้ออีกนะซึ่งมันเป็นการตอกย้ำว่าเขาเนี่ยคิดไปเองเขาเนี่ยไม่ได้เจออะไรกับสิ่งนั้นจริงๆหรอก
มันเลยทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจว่าเฮ้ยต้องเลิกวิ่งบนลู่วิ่งแล้วและหันกลับไปวิ่งที่สวนสาธารณะต่อซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยแฮปปี้นะที่แบบว่าจะได้กลับมาวิ่งในสวนสาธารณะอีกครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่เขาวิ่งไปเพลินๆกับสายลมอ่อนๆเนี่ยนะขณะที่เขาวิ่งอยู่เนี่ยและจะใกล้ถึงทางโค้งที่แบบอยู่ด้านหน้าที่เขาเจอไอ้ตัวนั้นนะเขาก็พูดกับตัวเองในใจว่าวันนี้เนี่ยต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้และเมื่อเขาเนี่ยเดินถึงโค้งเดิมนะครับหัวใจของเขาเริ่มที่จะเต้นแรงขึ้นเขาค่อยๆเดินไปจุดเดิมและมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นทางวิ่งปกติธรรมดาเขายืนถอนหายใจและกำลังคิดว่าเฮ้ยเรานี่นะคิดมากเกินทันใดนั้นสิ่งนั้นก็ได้พุ่งตัวเข้ามากัดแขนเขาพอในวันต่อมาทำให้ทุกคนเนี่ยเชื่อแล้วว่าสิ่งที่หมอนทองพยายามบอกเนี่ยมันอยู่แถวนี้นะเขาเนี่ยไม่ได้หลอกหรือว่าคิดไปเองจนข่าวเนี่ยแพร่กระจายไปทั่วเมืองนะครับและทำให้องค์กร SCP สาขาอิตาลีเนี่ยตามหามันแต่ตามหาไม่เจอนะครับเพราะได้มีองค์กรอีกองค์กรหนึ่งเนี่ยได้จับตัวมันไปก่อนในตอนนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีรหัสเป็น DIA 212แต่ผมเนี่ยจะเรียกมันว่า SCP 015 IT หรือว่า Boogeyman นะครับมันจะได้แบบว่าจำกันได้ง่ายกว่านะครับผมเขาบอกว่าลักษณะของ Boogeyman เนี่ยมีความสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับไม่เกินนี้นะทั้งตัวของมันเนี่ยไม่มีขนสีผิวของมันเนี่ยสีดำสนิทความดำของสีผิวเนี่ยนะสามารถดูดซับแสงได้ถึง 98% นะครับแต่จุดเด่นของมันนั่นก็คือตาเพราะตาของมันเนี่ยจะส่องแสงสว่างเหมือนกับปลาฟุตบอลที่อยู่ในใต้ทะเลลึกนะที่แบบว่ามีไว้ล่อเหยื่อ SCP 015 IT เนี่ยมันจะไม่มีหูไม่มีจมูกนะครับผมแต่มันเนี่ยมีลิ้นที่ยาวมากและก็มีฟันแหลมคมด้วยนะครับโดยเขาบอกว่าลิ้นของมันเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่28เซนติเมตรเลยนะยาวมากฟันของมันเนี่ยจะมีแค่หน้าที่กัดนะครับแต่ลิ้นของมันเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นหลอดอาหาร SCP 015 IT เนี่ยถ้ามองดูผ่านๆแล้วเนี่ยตัวของมันจะดูผอมแห้งมากนะแบบเหมือนคนไม่มีแรงแต่มันเนี่ยมีความแข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อนะครับถ้าต้องไปสู้กับคนที่แบบร่างกายกำยำแข็งแรงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนอกจากจะได้เปรียบในเรื่องของกำลังแล้วเนี่ยมันยังมีแขนและขาที่ยาวมากซึ่งเขาเนี่ยเปรียบเทียบว่าแขนของมันเนี่ยยาวเหมือนกับเอาแขนคน2คนเนี่ยมารวมกันนะครับผมส่วนนิ้วมือของมันเนี่ยก็แหลมคมแบบสุดๆตัดเล็บบ้างนะเองในช่วงที่ไล่จับมันอยู่เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยได้ใช้มีดปาดไปที่หัวไหล่ของมันนะครับมันเนี่ยทำการแสยะยิ้มนะครับแล้วก็ยืนอยู่นิ่งๆให้เห็นว่าแผลของมันเนี่ยหายไวขนาดไหนเอาดีโคตรขิงSCP 015 IT เนี่ยมันชอบออกหากินในเวลากลางคืนนะครับเหยื่อของมันเนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแต่อาหารของมันเนี่ยไม่ใช่เป็นเนื้อของคนหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับแต่เป็นอะดรีนาลีนในร่างกายของเหยื่อนั่นเองอะดรีนาลีนเนี่ยเป็นสารเคมีในร่างกายนะครับมันจะเกิดขึ้นเมื่อเวลาหัวใจเนี่ยเต้นเร็วกลัวหรือเครียดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้ามนุษย์เจอกับ SCP 015 IT เนี่ยมันก็จะเกิดความกลัวขึ้นแบบกระทันหันนะครับซึ่งมันจะต่างกับสัตว์อื่นๆนะมันจะแบบยืนก่อนสักแป๊บหนึ่งนะเลยทำให้มันเนี่ยเลือกเหยื่อที่เป็นมนุษย์แทนนะครับแถมเขายังบอกต่อว่าการล่าเหยื่อของมันเนี่ยไม่ได้เข้าแบบโจ้งๆเลยนะมันเนี่ยมีเทคนิคในการล่าด้วยโดยมันเนี่ยจะแอบซุ่มอยู่เงียบๆนะครับและจะดูพฤติกรรมของเหยื่อหากเหยื่อเผลอหรือว่ากำลังเดินเล่นสบายใจเมื่อไหร่แล้วก็มันจะพุ่งเข้าไปหาอย่างรวดเร็วทำให้เหยื่อเนี่ยปล่อยสารอะดรีนาลีนออกมาอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับแล้วมันเนี่ยก็จะเข้าไปกัดในบริเวณข้างลำตัวนะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะใช้ลิ้นของมันเนี่ยแย่เข้าไปนะครับลิ้นของมันเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2แฉกแล้วก็จะแบ่งหน้าที่ไป2ทางอันแรกเนี่ยจะดูดอะดรีนาลีนนะครับในบริเวณไตหรือปอดนี่แหละแล้วอีกอันนึงเนี่ยมันก็จะปล่อยสารระงับประสาทอ่อนๆเข้าไปนะครับพอมันกินเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะหนีไปแบบเนียนๆซึ่งเขาบอกว่าเหยื่อส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้ตัวนะแล้วก็คิดว่าฝันไปเพราะแผลที่มันกัดเนี่ยจะไม่ทิ้งร่องรอยไว้หลังกินอะดรีนาลีนเสร็จนะครับแต่เหยื่อเนี่ยจะมีอาการแปลกๆแทนโดยที่จะแบบเห็นภาพหลอนผอมลงระบบหัวใจหลอดเลือดจะทำงานผิดปกติอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมได้พูดถึงตอนที่มันเนี่ยถูกจับจำได้ไหมครับในตอนนั้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยได้บอกว่ามันเนี่ยถูกจับในปี 2011 นะครับผม
แต่เป็นองค์กรอื่นนะที่ไม่ใช่ SCP นะครับในตอนนั้นเนี่ยมันได้มีรหัสเป็น DIA-212 นะครับและมีชื่อว่า Shadowman ก่อนจะมาเป็น SCP-015 IT Boogeyman ผมว่าชื่อเดิมเท่กว่าเยอะเลยนะชื่อใหม่อย่างกับลูกน้องตัวร้ายตามการ์ตูนฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันเนี่ยฉลาดแล้วก็ดูเหมือนจะมีความนึกคิดด้วยนะครับเลยลองคุยกับมันนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันตอบสนองครับแต่เป็นการตอบสนองแบบก้าวร้าวนะครับจนพวกเขาเนี่ยเรียกมันว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจเกินขอบเขตแต่แล้ววันเวลาก็ได้ผ่านไปนะครับก็ได้มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยเข้ามาศึกษามันยังแบบจริงจังเลยนะเก็บรายละเอียดทุกอย่างเลยแล้วทำให้ได้คำตอบมาว่าในใจลึกๆของมันเองเนี่ยก็มีความอ่อนโยนอยู่เหมือนกันแต่ว่าถูกปิดไว้นะครับในบางเวลาเนี่ยมันจะชอบกรีดร้องออกมาเหมือนกับมันเนี่ยมีอะไรคับแค้นในใจอยู่นะครับจนสุดท้ายเนี่ยพอเจ้าหน้าที่นี้กับสิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยได้สนิทกันนะครับทำให้ได้รู้ว่ามันเนี่ยเคยเป็นคนมาก่อนแต่เหมือนว่ามันเนี่ยจะถูกทดลองมาแบบอย่างหนักหน่วงเลยหรือไม่ก็โดนของสายมืดเล่นงานมานะครับเลยทำให้มันเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับปีศาจร้ายแล้วตอนนั้นเนี่ยทุกอย่างกำลังจะแบบดีขึ้นนะเหมือนสติของไอ้ตัวนี้เนี่ยค่อยๆแบบกลับมาแล้วก็มีความสงบมากขึ้นแล้วก็เริ่มสื่อสารได้นะครับแต่แล้วดันมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยไปบอกความลับเรื่องนี้ให้กับคนสนิทฟังนะครับแล้วก็ไปบอกว่าอย่าไปบอกใครนะหลังจากนั้นนะครับก็รู้กันทั้งหมู่บ้านเลยทั้งหมู่บ้านก็ยกพวกมาพร้อมอาวุธติดมือมาเล่นงานนะครับพอมันเนี่ยเห็นอาวุธและก็ท่าทางของคนที่จะทำร้ายมันเนี่ยทำให้มันเนี่ยกลับมาเป็นปีศาจร้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเนี่ยอาละวาดจนเจ้าหน้าที่ในองค์กรนั้นเนี่ยตายหมดเลยนะครับและที่เศร้ากว่านั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ดีกับมันด้วยเนี่ยก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับและพวกคนในหมู่บ้านก็นั่นแหละไม่รอดเหมือนกันด้วยนะครับหลังจากที่มันได้ปลิดชีวิตทุกคนแล้วเนี่ยมันก็ได้หนีไปแต่พอหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยที่มันหนีออกมาแล้วนะก็ได้มีรายงานจากเมืองหนึ่งเนี่ยบอกให้องค์กร SCP มาจัดการเจ้าหนี้หน่อยแต่คนที่แจ้งบอกว่าแถวๆนี้เนี่ยมีแวมไพร์เข้าทำร้ายผู้คนนะครับล่าสุดนี่กลายเป็นแวมไพร์ไปซะแล้วพอหน่วยงาน SCP เนี่ยได้รับรายงานแล้วนะครับก็ส่งหน่วยปฏิบัติการเนี่ยไปจัดการมันซึ่งในรายงานเนี่ยก็ได้บอกว่ากว่าจะจับตัวมันได้เนี่ยก็โหเสียเวลาไปเยอะมากเหมือนกันเพราะมันเนี่ยรู้ตัวเลยหนีไปเรื่อยๆนะครับแต่ดีที่มีอุปกรณ์ในการหาตัวแปลกๆแบบนี้เยอะเลยทำให้หามันเจอนะครับในขณะที่เจอมันเนี่ยมันได้เดินอย่างช้าๆตรงบริเวณพื้นป่าโล่งๆนะครับเหมือนมันเนี่ยตั้งใจล่อให้มาตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้ทำการอาละวาดอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับเลยทำให้เสียบุคลากรไปเนี่ยหลายคนเลยแต่สุดท้ายเนี่ยก็จับมาได้นะและเอามาเนี่ยไปอยู่ในองค์กร SCP ในสาขาอิตาลีนะครับซึ่งอยู่ในเมืองไซวิตโตเรียประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับโดยเขาบอกว่าห้องขังของมันเนี่ยรวมถึงทางเดินนะเป็นสีขาวล้วนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เวลาแบบดูมันเนี่ยก็จะดูผ่านกล้องอินฟราเรดนะครับผมโอเคครับผมและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของ SCP-015 IT The Boogeyman เป็น SCP ในสาขาอิตาลีนั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า SCP ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ